สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันในเกม War Robot กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปกิจกรรมการแจกนะทุกคนและครั้งนี้ผมก็ต้องใช้แอปเทสในการแจกนะครับเพราะว่านะครับผมไม่มีปืนชนิดนี้นะครับผมนั่นก็คืออาทิตย์นี้ผมจะทำการแจกปืนขนาดหนักนะครับเป็นปืนใหม่ล่าสุดก็คือเป็นปืนไฟนะครับที่ควบคุมเรื่องระบบความร้อนหรือการมีโอเวอร์ฮีทนั่นเองนะครับเมื่อเรายิงไปแล้วนะครับกดแช่นานๆเนี่ยก็จะเกิดความร้อนสะสมนะครับทำให้ปืนนั้นยิงไม่ได้แต่ถ้าเราเลี้ยงความร้อนไว้เรื่อยๆนะครับกระสุนมันก็จะยิงได้เรื่อยๆทุกคนไม่มีวันหมดนั่นเองนะครับก็สร้างความเสียหายได้นะครับ 2,200 นะครับผมในเลเวล25นะครับก็คือมาร์ค3นั่นเองเนาะแล้วก็ยิงได้ในระยะ350นะครับย้ำนะเป็นปืนขนาดหนักนะครับซึ่งเดี๋ยวจะเข้ามาในอัปเดตหน้านะครับอัปเดตนี้ไม่มีนะผมก็เลยต้องเข้ามาในแอปเทสนะครับแล้วก็ทำการแจกให้กับเพื่อนๆกติกาง่ายๆเช่นเคยนะครับแค่กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปนะครับกด Subscribe สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับแล้วก็พิมพ์ RUNGCH นะครับตามด้วย ID แล้วก็แพลตฟอร์มนะครับหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะใส่ ID กันถูกนะให้คัดลอกนะครับผมอย่าจดมานะให้เป็นการคัดลอกมาใส่ในคอมเมนต์นะครับจะดีที่สุดนะครับโอเคฮะก็มีประมาณนี้ครับสำหรับการแจกปืนไฟนะครับเป็นปืนไฟนะทุกคนยิงได้300 เมตรนะครับย้ำกันอีก1 ทีครั้งนี้ผมนำมาติดกับหุ่นหลากหลายเลยแล้วก็จะมาเล่นให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับแล้วก็จะไปคุยกันในเกมด้วยว่าปืนไฟชนิดนี้เนี่ยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนะดีไม่ดียังไงเหมาะสมยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกันในคลิปเนาะเพื่อเป็นการตัดสินใจแต่เพื่อนๆสายฟรีนะครับไม่ต้องคิดเยอะลง ID กันไว้นะครับลง ID กันไว้ก็มีโอกาสที่จะได้รับปืนไฟใหม่นะครับผมโอเคไปลุยกันเลยฮะถ้าเพื่อนๆเติม DJM ก็อย่าลืมใส่โค้ด RUNGCH ด้วยนะครับผมลิงก์ร้านค้าอยู่ใต้คลิปแล้วนะทุกคนขอบคุณครับเรามาเริ่มกันเลยครับผมสำหรับปืนไฟชนิดนี้นะครับนะมันมีจุดเด่นนะครับเราจะพูดถึงจุดเด่นกันก่อนเลยนะครับส่วนภาพที่เพื่อนๆได้รับชมเนี่ยมันก็เป็นภาพประกอบคร่าวๆเนาะนะครับเป็นภาพประกอบคร่าวๆแล้วกันมันขึ้นอยู่กับฝีมือแล้วก็ความถนัดในการใช้นะครับเพราะว่าปืนไฟชนิดนี้เนี่ยถูกออกแบบมานะครับให้ยิงได้แค่ในระยะ300 เมตรเท่านั้นถือว่าเป็นระยะที่ค่อนข้างใกล้เลยนะครับนะเพราะว่าเกม War Robot นั้นมีปืนที่ยิงในระยะ100 เมตรนะครับ150 300อะไรประมาณนี้350นะครับก็ถือว่าเป็นระยะประชิดทั้งหมดนะครับแล้วปืนไฟชนิดนี้นะครับถูกออกแบบมาให้เป็นปืนกลไฟนะครับซึ่งยิงออกมาเนี่ยเป็นลูกกระสุนนะครับพุ่งออกไปนะครับแล้วก็เป็นกระสุนเพลิงอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ควบคุมด้วยระบบความร้อนนะครับแล้วก็ยังทำดาเมจนะครับเป็นบริเวณพื้นที่ด้วยเพราะฉะนั้นนะครับเรายิงด้านข้างหรือยิงโดนพื้นเนี่ยศัตรูก็จะโดนดาเมจไปด้วยนะครับนี่ก็คือจุดเด่นแล้วก็ข้อดีของมันนี่ฮะสายเบิร์นครับต้องเบิร์นใกล้ๆนะทุกคนเรียบร้อยครับ1 คิวคือมันต้องใกล้ๆนะครับคือพูดไม่รู้จะพูดยังไงนะต้องเข้าใกล้นะครับถึงจะเห็นดาเมจได้อย่างชัดเจนนะผมลองยิงในระยะนะครับ300เต็มหรือเฉียด300 280อะไรประมาณนี้นะครับพอต้องใช้เวลาในการยิงเนี่ยค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวจะบอกว่าแรงมันก็เหมือนจะแรงนะครับจะบอกว่าเบามันก็เหมือนจะเบาเพราะมันต้องใช้เวลาในการเบิร์นนี่ค่อนข้างนานนะแล้วกว่าจะเข้าหาคู่ต่อสู้ได้นี่บอกได้เลยนะครับเป็นข้อเสียอย่างหนักเลยของหุ่นระยะประชิดหรือปืนระยะประชิดนะครับเนี่ยกว่าจะได้ครับนี่ฮะเผาเข้าไปครับเรียบร้อยครับดับเบิลคิวจังหวะนี้เรียบร้อยทริปเปิลคิวฮะนี่ครับสังเกตดูให้ดีนะครับจะมีระบบความร้อนขึ้นนะครับนะเราต้องหยุดยิงนะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวร้อนครับ ร้อนแล้วต้องรอจังหวะโอเวอร์ฮีทนี่ครับเรียบร้อยครับได้มาอีกครับแวมเพจบุกเข้าไปแบบนี้ฮะอัตราความเสี่ยงสูงมากนะครับบอกเลยว่าอัตราความเสี่ยงกับความตายสูงมากครับนี่ฮะตายเลยนี่ครับก็คือโดนหุ่นระยะประชิดนะครับยิงเข้าใส่นะโดยเฉพาะปืนนะครับผมปืนของเจ้าจระเข้นะทุกคนมันยิงทีเดียวเนี่ยดาเมจมหาศาลนี่ครับเราไปเบิร์นใส่เนี่ยอาจจะทำให้ตายได้แบบง่ายๆนี่ก็คือข้อพิจารณานะทุกคนนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยแหมหวาดเสียวจังเลยนะครับว่าปืนชนิดปืนของเจ้าจระเข้นะครับไลโอดารี่แล้วก็ฮิปโปอะไรประมาณนี้นะครับน่าจะมีการโดนเนิร์ฟกันแน่นะทุกคนนะครับอาจจะมีการโดนเนิร์ฟเรื่องดาเมจลงไปอย่างแน่ๆดูแล้วนะครับ
ไม่งั้นแล้วก็ปืนชนิดนี้อาจจะไม่เกิดนะครับเพราะระยะสู้กันไม่ได้นะครับระยะสู้กันไม่ได้แล้วก็ความแรงสู้กันไม่ได้ด้วยนะครับคือเขายิงมาตุ้มเดียวเนี่ยหุ่นเราหงายท้องเลยนะครับถึงแตกกันเลยทีเดียวแต่ปืนไฟเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาในการเบิร์นนะครับอย่างที่บอกฮะเวลาในการยิงแบบนี้ฮะนะครับนี่คือเลเวลเต็มแล้วนะยังต้องแบบไถนานขนาดนี้หมายถึงว่ายิงกันนานขนาดนี้นะครับหุ่นทุกตัวนี่อยู่ในแอปเทสนะครับจะมีการอัปเกรดมาแล้วนะครับเท่ากันหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนเลยว่าเมื่อหุ่นแข็งต่อแข็งมาเจอกันนะครับหุ่นที่อัปเกรดเต็มมาเจอกันเนี่ยนะครับปืนที่ยิงทีเดียวแล้วมีความแรงสูงอย่างไลโอดาลี่นะครับปืนของเจ้าจระเข้เนี่ยมันได้เปรียบมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องระยะนะครับเนี่ยดูเลือดหน่อยเดียวครับเราไม่สามารถยิงเขาแตกได้นะเขามีระบบป้องกันนะครับเป็นหุ่นใหม่นะครับเจ้าเวกเตอร์หุ่นใหม่ครับระบบดีฮะโอ้โหแล้วดูยิงครับยิงกันสนั่นเลยนะครับเกมนี้ก็จบลงไปเรามาดูกันอีกสักช็อตนะครับช็อตที่ผมบอกนะครับให้ทุกคนระมัดระวังนะครับในการเล่นนะเดี๋ยวมาดูช็อตนี้กันครับศัตรูเนี่ยนะครับใช้ปืนของเจ้าจระเข้กันส่วนใหญ่นะครับเขารอทีเดียวครับประมาณว่าเขายิงส่วนที่เดียวพออะไรประมาณนี้แต่เรายิงเขานานเกินนะครับพอเปิดเผยตัวนานๆนี่โดนยิงร่วงเลยนะครับแต่ถามว่าปืนไฟชนิดนี้ทำออกมาได้ดีไหมผมมองว่าดีนะครับแล้วก็เล่นสนุกในระยะประชิดเนาะในการเล่นจริงนะครับในการเล่นจริงในเซิร์ฟปกตินะครับหรือในแอปปกติเนี่ยหุ่นแต่ละคนจะไม่เท่ากันใช่ไหมเพราะว่าขึ้นอยู่กับการอัพมาของแต่ละคนบางคนอัพยังไม่เต็มบางคนอัพเต็มแล้วบางคนปรับแต่งหุ่นมาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาเราเอามาเล่นจริงครับดับเบิลคิวก่อนตอนนี้เวลาเราเอามาเล่นจริงเนี่ยก็อาจจะทำให้เพื่อนเล่นได้สนุกนะครับดูว่ากระสุนค่อนข้างพุ่งนะเรียบร้อยครับทริปเปิลคิวนะครับปึ๊บหุ่นใหม่ครับยังไงฮะเบิร์นใส่ครับแม่แตกไปก่อนฮะนะครับต้องระมัดระวังตัวให้ดีฮะเล่นระยะใกล้นี่อันตรายครับนะพร้อมแตกนี่ฮะพูดปุ๊บมาปั๊บเลยทีเดียวครับนะโดนเข้าไปทีเดียวเลยครับดูตัวนี้ให้ดีนะเจ้าบักลิโอเล่นี่ครับนะเดี๋ยวผมจะต้องเขาจะยิงผมอีกนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวมีภาพไปดูครับเรายิงเขาค่อนข้างนานนะแต่เขายิงใส่เราทีเดียวครับแตกฮะคนไม่ไหวครับขนาดหนัก4 กระบอกนี่แรงจริงฮะก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆเลยครับนะเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆครับตรงนี้ผมทำให้คู่ต่อสู้ติด EMP นี่ครับถ้าหุ่นเราไม่ทนเนี่ยการใช้ปืนไฟชนิดนี้นี่ลำบากนะดูครับนี่ฮะดูผมเบิร์นใส่นะยิงครับปึ๊บเขายิงเพื่อนเราไปแล้วนะครับเขากดแปดจิ๊บหลบครับแล้วอย่างเงี้ยดูนะครับผมพยายามนะครับอุ้ยโล่แตกครับโดนยิงไปโล่แตกครับโล่แตกแล้วยังไงต่อฮะปึ๊บนี่ครับทีเดียวตายเลยฮะโอ้โหก็เรียกได้ว่าแรงจริงๆครับนะต้องระวังกันให้ดีนะครับนี่ก็คือข้อพิจารณาที่ผมบอกนะว่าปืนไฟใหม่นะครับระยะ300แต่ปืนเก่าของเจ้าจระเข้นั้นระยะ350นี่ครับถ้ายืนแลกกันจริงๆเนี่ยบอกเลยนะครับเราตุยแน่นอนนะเนี่ยตอนนี้เรามาใช้จระเข้กันบ้างครับจระเข้เองก็สามารถที่จะใช้ปืนไฟได้อย่างแน่นอนฮะเพราะมีระบบป้องกันตัวดีครับไม่ว่าจะเป็นแต้มป้องกันเป็นโล่ม่วงนะครับแล้วก็ความถึกทนของเจ้าจระเข้นะครับจึงทำให้เล่นปืนไฟได้ค่อนข้างสนุกนะในบรรดาหุ่นยนต์ต่างๆที่ผมลองเล่นมาเนี่ยก็มีถ้าอยากจะเข้าหาคู่ต่อสู้ได้อย่างรวดเร็วก็เจ้าเท็ดนะครับแล้วก็จะเป็นเจ้าจระเข้นี่แหละนะครับที่ติดปืนไฟแล้วทำให้เรารู้สึกว่ามันเล่นสนุกก็คือปืนไฟนะแต่ถ้ายิงใส่จระเข้ด้วยกันบอกเลยนะครับนะดาเมจที่ได้รับน้อยมากนะหลายๆคนอาจจะมองว่าจะยิงใส่โล่โอ้โหเนี่ยโดนยิงอีกแล้วทุกคนนี่ครับแพ้ทางกันจริงๆฮะบึ้มเดียวแตกเลยนะครับเรายิงเขาตั้งนานนะครับเขายิงสวนเราทีเดียวนะครับกระจุยเลยลองมาดูครับนี่ผมลองติดกับเจ้าสตริงเลยนะครับปืนไฟนะครับขนาดหนักครับ5 กระบอกกันเลยทีเดียวเดี๋ยวมาดูสิว่ามันจะทำให้คู่ต่อสู้นั้นเจ็บปวดหรือลดไปได้ขนาดไหนนะครับนี่ฮะมันยิงใส่ครับมันยิงได้เป็นพื้นที่นะความร้อนเข้าถึงนะครับแต่ว่าเข้าน้อยจังเลยทุกคนนะครับเข้าน้อยมากนะครับนี่ฮะโดนส่วนที่เดียวครับเลือดเยอะๆนี่หายครับนะไม่ไหวครับ และคือวูบลักษณะการวูบครับก็มีประมาณนี้นะเรามาดูปืนใหม่ของไททันกันบ้างครับอัปเดตหน้าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะ
นะครับปืนใหม่ไททันยิงได้ไกลนะครับแล้วก็มีความแรงด้วยนะครับแต่เท่าที่สังเกตดูนะครับช่วงนี้ปรับมาแล้วเนี่ยกระสุนรู้สึกจะน้อยนะทุกคนกระสุนจะน้อยหน่อยนะครับกระสุนจะหมดแม็กเร็วนั่นเองนะครับนะก็คือเขาก็ปรับมาใหม่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีกระสุนเยอะยิงได้นานแล้วก็แรงด้วยเนี่ยโอ้โหก็อาจจะทำให้คู่ต่อสู้นั้นสู้กันลำบากเนาะเขาก็เลยปรับให้แมกกาซีนนั้นมันเหลือน้อยนะครับทุกคนประจุน้อยนั่นเองนะนี่ฮะแต่ก็อันตรายอยู่ดีฮะนี่ครับปืนสมัยใหม่นะครับก็มีปืนที่คุมสนามอยู่ก็คือปืน500นะครับของเจ้าแมงปอเนาะที่คุมสนามอยู่ส่วนปืนระยะใกล้นั้นก็เป็นปืนของจระเข้ครับเพราะฉะนั้นอันตรายมากนี่ครับระยะ500นะครับลงไปนี่ครับระยะ500ลงไปนี่เล่นยากนะครับสำหรับวอลโลบอทในช่วงนี้นะครับเพราะว่ามีหุ่นที่มีความถึกทนแล้วก็มีการเล่นระยะประชิดซะส่วนใหญ่นะครับก็เลยทำให้แม่เราต้องฉีกระยะออกมาไปไกลครับถ้าเพื่อนๆยังไม่พร้อมเนี่ยต้องเล่นระยะไกลเข้าไว้นะครับอันตรายไปหมดเลยครับช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดุเดือดครับตอนนี้ผมก็เหลือแรปเตอร์ตัวเดียวแล้วครับนะลองกันแรปเตอร์กันหน่อยปืนน้อยนะครับปืนหนัก1เล็ก2นะครับแรปเตอร์เองช่วงนี้ผมใช้โดนกระโดดนะครับ Oppo ทำไมไม่มีโล่ป้องกันอันนี้แปลกนะครับอันนี้แปลกนะผมลืมอ่านดูด้วยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับอาทิตย์นี้นะไม่รู้ว่าบั๊กหรือเกิดการปรับใหม่นะครับก็คือใช้ Oppo โดดนะครับแล้วไม่มีโล่เหลืองนะทุกคนอันนี้ผมเดี๋ยวต้องลองเทสดูอีกทีนะครับนะถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงหรือมีข้อมูลใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับก็สามารถบอกได้นะมาแปลกนะครับผมใช้ Oppo กระโดดนะครับหวังว่าจะได้มีเลือดทิพย์แล้วก็มีโล่เหลืองป้องกันนะแต่กลับไม่มีอันนี้ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับต้องขออภัยด้วยนะที่ข้อมูลมาไม่ครบนะครับไปดูต่อครับเกมนี้สูสีครับแต่ก็เล่นได้สนุกนี่ครับผมปึ้มแรปเตอร์นะครับก็เป็นหุ่นที่เคยเล่นสนุกแล้วก็โหดมาก่อนนะครับพอการเวลาผ่านไปครับอะไรหลายๆอย่างก็เปลี่ยนแปลงครับเผาเนี่ยครับเสียระยะจริงๆครับนะระยะ300นี่คือน้อยมากนะครับปืนไฟรุ่นเก่านะครับที่เราใช้กันมาตลอดนั้นระยะ350นะทุกคนนะครับแต่ยิงยากนะกระสุนพุ่งช้านะครับนั่นก็คือรุ่นเก่านี่คือรุ่นใหม่ลดระยะลงมาครับแต่กระสุนพุ่งปี๊ดเลยนะนี่ฮะยิงเฉียดครับเขาเรียกว่าเผาข้างๆเอาก็ถือว่าเล่นสนุกนะครับเล่นสนุกครับแต่มันระยะใกล้ไปหน่อยเท่านั้นเองนะครับชึบก็อย่าลืมครับมาลง ID กันไว้เยอะๆนะทุกคนนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้ของใหม่ไปเล่นนะครับสายฟรีที่ยังไม่มีอะไรเลยหรือว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยมาลง ID กันไว้นะครับก็จะได้มีโอกาสเนาะผมซุ่มแจกนะครับรางวัลน่าจะน้อยนะทุกคนนะครับรางวัลน่าจะน้อยไปหน่อยเพราะว่าพอมีกิจกรรมแจกทีไรเนี่ยก็จะมีคนมาร่วมกิจกรรมกันเยอะนะครับซุ่มแจกก็อาจจะได้กันช้าหน่อยก็ต้องขออภัยกันด้วยสุดท้ายนี้ครับช่วงนี้สงกรานต์นะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับอากาศร้อนมากๆไปเที่ยวไหนก็ระวังอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพไม่ให้เจ็บป่วยนะครับผมเองก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนเลยตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้กลับนะครับอยู่ต่างจังหวัดอยู่แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับผม